ค่ะส่วนเรื่องคดีอัปเดตนิดนึงก็คือคดีที่มีการสังหารสารวัตรที่ไปอยู่ที่บ้านกำนันก็คือสารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์นะคะที่โดนยิงโดยในหน่องท่าผาลูกน้องของกำนันนกท่านผู้ชมคงจะจำกันได้คดีนี้อื้อฉาวมากที่จังหวัดนครปฐมนะคะวันนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางได้อ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนายตำรวจทั้งหมดเนี่ย16 คนแล้วก็พลเรือนอีก7 คนในข้อหาที่แตกต่างกันออกไปนะคะโดยวันนี้เนี่ยศาลมีคำพิพากษาจำคุกจำเลยที่22นั่นก็คือนายประวีณจันทร์คล้ายหรือว่ากำนันนกเนื่องจากว่ากำนันนกเนี่ยยังให้การปฏิเสธแล้วก็สู้คดีจึงไม่มีเหตุบรรเทาโทษส่วนนายตำรวจคนอื่นที่เกี่ยวข้องก็จะมีโทษลดหลั่นกันออกไปนะคะสรุปง่ายๆก็คือวันนี้เนี่ยศาลสั่งจำคุกนายตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย15 คนด้วยกันค่ะแล้วก็ยกฟ้องตำรวจเนี่ย1 คนนะคะโดยในรายละเอียดก็คือวันนี้เนี่ยศาลจำคุกจำเลยที่1 ถึง 3 5 คนคนละ2 ปีจำคุกจำเลยที่4จำเลยที่6ถึงจำเลยที่13จำเลยที่5 ถึง 20นะคะ23 คนคนละ1 ปี4 กำนันนกกำนันนกจำเลยเท่าไหร่จำเลยที่22ค่ะอันนี้จำคุก2 ปีนะคะแล้วก็วันนี้ไม่ให้ประกันตัวด้วยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธแล้วก็สู้คดีมาตลอดจึงไม่มีเหตุบรรเทาโทษเพื่อใครจะงงนะฮะข้อหาของคดีนี้ทำไมต้องไปขึ้นศาลปราบโกงค่ะเนื่องจากว่าข้อหาก็คือสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคือเป็นตำรวจค่ะแต่ไปปล่อยให้มีการสังหารตำรวจแล้วละเว้นไม่จัดการกับคนร้ายก็เลยต้องไปขึ้นศาลปราบโกงนะแล้วตัวกำนันนกเนี่ยโดน2 ปีไม่รอลงอาญาเพราะปฏิเสธและสู้คดีมาตลอดอันนี้ยังไม่ใช่ข้อหาฆาตกรรมนะอันนี้ไม่ใช่ข้อหาฆาตกรรมข้อหาฆาตกรรมเนี่ยมันอีกคดีหนึ่งข้อหาฆาตกรรมเนี่ยก็คือคนสังหารคนจ้างวานคนสนับสนุนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้กรณีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นตำรวจแล้วปล่อยให้มีการยิงตำรวจตายในที่ที่ตัวเองอยู่แล้วไม่เข้าไปจัดการแล้วแถมปล่อยให้มีการทำลายหลักฐานอย่างเงี้ยใช่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะอันนี้โดนไปลดหลั่นกันไปแต่ว่าโทษจำคุกรอลงอาญาไหมรอลงอาญาค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยให้ประกันตัวไปนะคะที่ให้ประกันตัวไปทั้งหมดเนี่ยวันนี้นะฮะเดี๋ยวถ้าเราดูภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนะเหตุการณ์ในวันนั้นที่มีคลิปวิดีโอบางส่วนนะคือจะเห็นว่าอยู่กันเป็นโต๊ะวันนั้นนะแล้วก็หลังเหตุการณ์เนี่ยมีพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุนะขับรถไปแล้วมีรถตามมีอะไรต่ออะไรท่านผู้ชมคงจำเหตุการณ์ได้นี่คือจุดเกิดเหตุนะศาลพิพากษาเนี่ยจำคุกจำเลยทั้ง22 รายยกฟ้อง1 รายโทษจำคุกไม่รอลงอาญามีอยู่16 คนมีจำเลย15 คนยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวแล้วได้ปล่อยไปยกเว้นกำนันนกนายประวีณจันทร์คล้ายนะศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวคนเดียวที่ไม่ได้ปล่อยตัวชั่วคราวคือกำนันนกนะฮะนี่โทษจำคุกไม่รอลงอาญา16 คนฮะย้ำนะไม่รอลงอาญาแต่ยื่นสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์ไงแล้วขอประกันได้ประกันออกไปใน15 คนที่โทษจำคุกไม่รอลงอาญาเนี่ยใน16 คนเนี่ยมีอยู่15 คนได้ประกันมีกำนันนกที่ไม่ได้ประกันเพราะศาลไม่ให้ประกันนะอันนี้คือสรุปวันนี้ไม่ได้นอนคุกแต่ต้องสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ส่วนกำนันนกนอนคุกนะไม่ได้เล่นสงกรานต์เนี่ยคนนี้กำนันนกแล้วคดีที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือคดีฆาตกรรมคดีฆาตกรรมเนี่ยอัยการยื่นฟ้องอาญายื่นฟ้องกำนันนกข้อหาเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำผิดฐานฆ่าและพยายามฆ่าส่วนนายหน่องท่าผาคนสังหารโดนยิงตายไปแล้ววิสามัญฆาตกรรมคงจำได้อันนั้นอีกคดีหนึ่งนะอันนั้นต้องไปขึ้นศาลอาญาเพราะฉะนั้นกำนันนกติดคุกคดีนี้ยังต้องสู้อีกคดีหนึ่งคดีนั้นโทษหนักกว่าด้วยคดีอาญาฐานใช้ให้ฆ่าแม้ว่าไม่เป็นคนยิงเองนะเพราะฉะนั้นนี่คือคดีเดินมาถึงศาลแล้วครับนะอันนี้อัปเดตส่วนวงการตำรวจยังมีเรื่องอีกนะวันนี้ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเอาหลักฐานเส้นทางการเงินขบวนการเว็บพนันออนไลน์ชุดเดิม
นะอ้างว่ามีรายละเอียดเชื่อมโยงไปถึงนายตำรวจระดับสูงมูลค่าหลายร้อยล้านบาทเอาไปมอบให้กตรนะคณะกรรมการกตรเพื่อที่จะเอาไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะแล้วยังบอกว่ากรณีนี้เนี่ยมีตำรวจ PCT รับเงินเว็บพนันออนไลน์อีกนะก็มีการแฉเพิ่มเติมมาอีกตอนนี้กำลังไล่เส้นทางการเงินของตำรวจ PCT อยู่นะเพราะมีข้อมูลว่านางสาวพิมพ์วิไลหนึ่งในผู้ต้องหาเว็บพนันออนไลน์เนี่ยโอนเงินให้กับ10ตำรวจเอกสังกัดตำรวจ PCT อันนี้ขยายวงไปอีกอันนี้ทนายตั้มวันนี้ฮะส่วนปปชวันนี้ปปชมีคดีร่ำรวยผิดปกตินะที่ทำให้น่าคิดจำได้ไหมก่อนหน้านี้ปปงเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าพร้อมที่จะให้ข้อมูลว่ามีเครือข่ายนายตำรวจที่เอาทองไปขายให้กับร้านทองเท่าไหร่นะตอนนั้นอ่ะ10,000 บาทคิดเป็นเงินเนี่ยเป็นหลักร้อยล้านบาททองคำใช่ไหมบาททองคำแล้วทองเหล่านั้นเนี่ยเป็นของใครรวยมาจากไหนจะเข้าข่ายร่ำรวยผิดปกติไหมมันจะมีประเด็นต่อนะแต่วันนี้เนี่ยปปชเนี่ยแถลงผลคดีร่ำรวยผิดปกติเป็นคำเตือนนะคดีของนายฉัตรณรงค์ฉัตรภูติเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบรรษัทบริหารสินทรัพย์สถาบันการเงินศาลพิพากษาปปชเนี่ยขอให้ศาลพิพากษาครับให้ยึดทรัพย์สินเป็นของแผ่นดิน52 ล้านวันนี้คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลแถลงข่าวติดตามคำตัดสินของศาลฮะศาลอาญาคดีทุจริตหรือศาลปราบโกงมีคำพิพากษาให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดิน52 ล้านฐานร่ำรวยผิดปกติเพราะฉะนั้นเรื่องร่ำรวยผิดปกติเนี่ยใครเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงถูกสอบได้รวมไปถึงบิ๊กตำรวจด้วยปปชคงทราบว่ามีอำนาจหน้าที่จัดการจะสอบเอาผิดหรือเปล่าปปงพร้อมส่งข้อมูลปปชจะเอายังไงนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งปมที่น่าติดตามนะเพราะว่าวันนี้พอดีนี่อัปเดตคดีนี้ก็เลยขออนุญาตถึงปปงหน่อยนี่ปปงฮะปปงนี่เขามีข้อมูลอยู่แล้วเขาพร้อมที่จะส่งใช่ร้อนใช่ไหมอันนี้ก็วงการศรีกากีส่วนวงการทหารฮะวันนี้ทรที่หอประชุมกองทัพเรือท่านผู้ชมคงจำได้กรณีเรือหลวงสุโขทัยล่มนะแล้วก็มีการสอบสวนข้อเท็จจริงว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรใครต้องรับผิดชอบวันนี้ผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนะ